นี่เป็นเรือนะครับเรือที่ทำจากไม้นะครับลักษณะจะแกะเองนะครับไม้ทั้งท่อนที่ทำนะครับเป็นเรื่องแปลกสำหรับประเทศญี่ปุ่นนะครับเด็กๆได้มาดูได้มาชมกันนะครับเรือธรรมดาแต่ว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับคนญี่ปุ่นจัดตั้งโชว์ที่พิพิธภัณฑ์ของจังหวัดโอกินาวานะครับสำหรับผมนะครับเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้แปลกอะไรเลยเพราะเรือพวกนี้นะครับมีในหมู่บ้านผมมีเยอะแยะนะครับตามแหล่งน้ำทั่วไปนะครับตามชนประทานนะครับมีเรือพวกนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็นเรื่องธรรมดา